มาส่องแปลงบอลแล้วนะครับเชลซีอันนี้ติดลูกแล้ว ออกลูกเลยใช่ไหม ใช่ครับติดลูกแล้ว ยังไม่ถึงเดือนดี ใช่ ไม่แน่ใจน่าจะอีกเดือนหนึ่งละมั้งในอะไรกินเนี่ยไม่น่าเกินเดือนมั้ง เดี๋ยวต้องเอากิ่งแก่หน่อยนึงเนาะ ใช่ครับ ที่ดูแล้วมันติด ใช่ ง่ายเลย ต้องกิ่ง อ่อนนั้นมันจะอาจจะติดอยู่แต่ว่าอาจจะส่วนน้อย ใช่